ผมเจอแมวป่าแล้ว แมวป่าผมกลับมาแล้วทุกคน เป็นยังไงล่ะ แมวป่าของผมในที่สุดก็กลับมา น่ารักที่สุดเลย แมวป่าไฟเตอร์